ครับ ให้มามิอะครับโอ้ยขอบคุณครับพายุครับน่ารักจังเลยมามิจุ๊บทีนึงปลาโดไหมไม่เอาป้อนเดี๋ยวมือเปื้อนอาบน้ำแล้ว